นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Be My Favorite นะครับผม EP ที่11นะครับผมหรือบทกวีของปีแสง EP แล้วนะครับโดนตัดจบอีกแล้วนะฮะเหมือนกำลังจะมีอะไรกันแล้วเหมือนเตรียมถอดเสื้อแล้วนะครับผมจะโดนตัดจบไปคิดว่าเดี๋ยวเปิดมาพาร์ทหนึ่งเนี่ยคงจะแบบว่าเตรียมยาดมไปแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ากับ EP ที่11นะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงตอนนี้เหมือนครอบครัวทั้ง2ครอบครัวเนี่ยโอเคแล้วนะครับผมทีนี้มันก็เหลือแค่เรื่องของการคัมเอาให้ทุกคนได้รับรู้นะครับว่าความสัมพันธ์ของเราเป็นอย่างไรนะครับผมรวมถึงความสัมพันธ์ที่มันต้องดำเนินต่อไปในรูปแบบที่พัฒนามากขึ้นเติบโตมากขึ้นนะครับคิดว่าเดี๋ยว EP เนี่ยจะเป็นการข้ามเวลานะครับผมเหมือนกับว่ารีบเล่าเรื่องเร็วนะครับให้เวลามันผ่านไปว่าอีก2 ปีข้างหน้าเป็นยังไงปีข้างหน้าเป็นยังไง3 ปีข้างหน้าเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยฮะแต่ก็กังวลเหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะมีการที่มีคนคนนึงไปบิดลูกแก้วแล้วย้อนเวลากลับมาหรือข้ามเวลาไปในอนาคตนะฮะนั่นคือตัวของปีแสงดูสิว่าทำไมมันกลับตลปัดแบบนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับโอเคก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง GMTV ก่อนนะครับผมที่อนุญาตให้ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับบทกวีของปีแสง Be My Favorite EP ที่11ครับไปเลยแม่มีวันนี้ได้เพราะว่าลูกแล้วก็พ่อรู้ไหมนี่แม่กล้าพูดอย่างนี้ได้ยังไงไอ้เส้นทางที่แม่เลือกเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดของพ่อแล้วก็ความเสียใจของหนูแต่การที่เราให้อภัยคนมากขึ้นเท่าไหร่มันก็ทำให้ตัวของเราเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้นการที่คน2 คนจะรักกันมันก็ไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะก็คืนนี้อยากไปนอนด้วยไงสักวันหนึ่งเนี่ยยังไงมึงก็ต้องมีเซ็กกับใครสักคนอยู่ดีมันดีแค่ไหนแล้ววะมึงได้ทำกับคนที่มึงรักอะผมรู้สึกว่าวันนี้คุณไม่ค่อยเอนจอยเลยถ้าวันนี้ผมทำอะไรผิดไปบอกผมได้นะไม่หรอกปีแสงวันนี้มันดีมากเลยนะผมมีความสุขมากนี่ก็ต้องถือว่าเป็นเกียรติมากเลยนะที่นักธุรกิจหญิงชื่อดังมีเวลาออกมาดื่มเป็นเพื่อนกับคนโลโปรไฟล์อย่างผมเนี่ยพี่พงษ์เลิกล้อเลียนดาวสักทีเถอะนี่ดาวชีวิตคนเราเนี่ยนะมันก็ต้องถูกล้อเลียนขำๆกันบ้างชีวิตมันจะได้ไม่เครียดไงปกติเนี่ยพี่ไม่ค่อยเห็นว่าดาวจะว่างเนี่ย
ทำไมวันนี้ถึงชวนพี่ออกมาล่ะ ก็เรื่องลูกๆเราเนี่ยแหละ ตั้งแต่หลังมีเรื่องวุ่นวายเนี่ย ไม่เคยได้คุยกันเลย ตอนนี้มันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ลูกๆทุกคนก็ดูเข้าใจกันดี พี่ว่าทุกคนแฮปปี้ดีนะ บางทีดาวก็อยากเก่งแบบพี่นะ ทั้งที่เมื่อก่อนครอบครัวพี่ก็มีปัญหามากเหมือนกัน คิดอะไรแบบนั้นฮะ พี่ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย มันไม่ได้มีใครเก่งกว่าใครหรอก เราก็ทำเท่าที่เราทำได้นั่นแหละ พี่ก็ยังดี พี่ยังช่วยลูกพี่ได้ ดาวเนี่ย นอกจากไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้ ยังเป็นอุปสรรคให้เขาอีก ใครบอก พี่คิดว่า พี่ไม่ได้ช่วยลูกพี่อะไรเลยสักนิดนะ แค่พี่ก็ปล่อยวาง เพราะชีวิตเขาเนี่ย เขาโตแล้ว ถ้าเขาอยากจะทำอะไรอ่ะก็ให้เขาทำไป เราจะรู้ดีไปกว่าตัวเขาได้ยังไง นี่ไง ดาวถึงว่าพี่เก่ง เขาดาวปล่อยวางไม่ได้ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ดาวจะทำได้แบบพี่สักที ดาว พี่คิดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย มันไม่ใช่แค่เลี้ยงลูกแค่ให้โตเท่านั้นนะ ตัวเราเองเนี่ย ก็ต้องโตไปด้วยเหมือนกันอืมโอเค Cheers โอ้เดี๋ยวมาดูงานแล้วนะผมพอดีมีแบบมีด้วยอยากให้อยู่ตรงจุดเลยอะอยากให้เดินข้ามไอ้หนูได้ดับใจไหม จริงๆเขาให้พื้นที่ตัวแพรใหม่เยอะพอสมควรเลยนะซีรีส์เรื่องเนี้ย แพร หนูเห็นว่า วันนี้แม่แสดงงานเป็นวันสุดท้ายอะค่ะ หนูก็เลยอยากแวะมาหา หนูมีของมาให้แม่ด้วยนะคะ หนูทำไว้ตั้งนานแล้วอะค่ะ ที่โรงเรียนสั่งให้ทำได้10 คะแนนเต็มด้วยนะคะ ตอนแรก หนูก็ไม่ได้คิดว่าจะส่งให้แม่ แต่คิดไปคิดมา หนูอยากให้แม่เก็บไว้อะค่ะ แพรมันเป็นความผิดแม่เองและแม่ก็ไม่มีคำแก้ตัวอะไรด้วยแม่มัวแต่นึกถึงแต่ตัวเอง แล้วก็เสียสละไม่มากพอ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของแม่เอง และถ้าหนูจะอยากโกรธแม่ แม่ว่ามันก็ไม่ผิดเลย หนูยอมรับนะคะ ว่าหนูเสียใจ ที่แม่ไม่ได้อยู่กับหนู แต่ถึงยังไง หนูก็ดีใจนะคะ ที่แม่มีความสุข ขอบคุณแพรมากลูก ขอบคุณ วันนี้ข้างในมีงานอะไรเหรอคะ
วันนี้วันสุดท้าย แม่ก็เลยอยากให้มันพิเศษขึ้นมาหน่อยเลยชวนเพื่อนๆมาอ่านบทกวีกัน ดีจังเลยนะคะ งั้นถ้าหนูขออ่านบ้างได้ไหมคะ สักทีกว่าจะเข้าตรงนี้ได้สักที ตัดไปตั้งแต่ EP ก่อนแล้วมาแน่ใจนะ คริสเล่นดีเนาะแบบดูประหม่าดูกลัว ดูไม่กล้าแต่ก็พร้อม มิ่งมิด เธอมีสิทธิ์ ที่จะล่องแม่น้ำรื่น ที่จะบุกดงดำกลางค่ำคืน ที่จะชื่นใจหลายกับสายลม ที่จะร่ำเพลงเกี่ยวลมเรียวข้าว ที่จะยิ้มกับดาวพราวผสม ที่จะเหม่อมองย่าน้ำตาพรม ที่จะขมขื่นลึกโลกหมึกมน ที่จะแล่นเริงเล่นเช่นหงส์ร่อน ที่จะถอนใจทอดกับยอดสน ที่จะหวานสุขไว้กลางใจคน ที่จะทนทุกข์เข้มเต็มหัวใจ ที่จะอยู่เพื่อคนที่เธอรัก ที่จะหักพานแพรกแหลกเป็นผง ที่จะมุ่งจุดหมายปลายธนง ที่จะคงทำเที่ยงเคียงโลกา เพื่อโค้งเคียวเรียวเดือนและเพื่อนโพ้น เพื่อไผ่โอนพลิ้วพ้อล้อภูผา เพื่อรวงข้าวพราวแพร้วทั่วแนวนา เพื่อขอบฟ้าคลิบทองรองอรุณ ไม่พอใจไม่พอใจ เดี๋ยวขอตำหนิฉากนี้เลยนะพูดเลยเฮ้ย
วันต่อจากนี้ถ้ามีคุณคงสดใสกว่า ให้คุณช่วยอยู่นานๆจะได้ไหมขอบคุณเท่าไรพูดคำไหนก็ไม่พออยากให้รู้ว่าฉันรอแค่คุณ รอบที่แล้วหาเจอแค่เลขท้าย แต่รอบนี้แหละรางวัลที่หนึ่งไม่พลาดแน่ เฮ้ย แวะมาเยี่ยม นี่เพิ่งกลับจากอนาคตใช่ไหม เป็นไง ชีวิตดีขึ้นบ้างหรือยัง ยัง ถ้าดีเขาไม่กลับมาหรอก โอ้โหลุง มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยไหมเล่าก็ลุงเป็นคนบอกเองอะชีวิตคนเราจะเปลี่ยนได้ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแบบเนี้ย นั้นเหรอ ก็เลยย้อนเวลากลับไปกลับมา เพื่อจะทำเรื่องแบบนี้เหรอ โธ่ก็คนเราชีวิตมันจะเปลี่ยนได้อะเงินก็เป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่หรอ เหรอ คนเรานี่จะรวยได้ต้องถูกหวยเท่านั้นเองเหรออะอยากเก็บไว้ฝันก็ตามใจ แต่ อยากให้สปอยไหม ผมจะถูกใช่ไหมลุง ไปเดินซื้อเลย ซื้อเหอะซื้อเลย เดินหาซื้อเลขตัวนี้ให้ทั่วเลยนะ หาไปเถอะไอ้เลขเนี้ยไม่เจอ อย่าว่าแต่รางวัลที่หนึ่งเลยรางวัลไหนๆก็ไม่เจอ งวดที่แล้วนะเลขท้าย2 ตัวนะผมต้อง10 ใบ 20,000นะลุง ก็นั่นแหละ ดวงลาบลอยของเธอทั้งหมดในชีวิตแต่มันหมดไปแล้ว มันเป็นแบบนั้นน่ะ เพราะว่าการพนันมันเป็นเรื่องของโชค แล้วไอ้คำว่าโชคเนี่ย เธอกำหนดมาได้ที่ไหนล่ะ ถ้าเธอจะรวยเพราะการถูกหวยจริง ๆ เนี่ยนะ โชคมันคงจะปรากฏกับเธอตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ต้องย้อนเวลากลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบนี้หรอก ชีวิตเธอน่ะไม่ได้ถูกกำหนดเอาไว้แบบนั้น โอ้โห อะไรอ่ะ แล้วถ้าเกิดชีวิตมันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ผมจะย้อนเวลาได้ไปทำไมอ่ะ นี่ร่ำเรียนถึงมหาวิทยาลัยจริงๆหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงได้คิดอะไรลึกซึ้งไม่เป็น จะแรงเพื่อ เวทมนต์ของลูกแก้วเนี่ย มันมอบพลังอำนาจให้กับเจตจำนงของเธอ ในการที่จะสร้างชีวิตเธอให้มันดีขึ้น แต่ถึงแม้ว่า เธอจะมีพลังอำนาจหรือว่าเก่งกาจมากขึ้นแค่ไหนเนี่ย เราจะกำหนดชีวิตเราได้แค่บางเรื่อง ไม่ใช่ทุกเรื่อง อย่ามัวไปเสียเวลากับเรื่องที่มันเกินอำนาจของเธอเลย เช่นความตายของ แก้ คุณพ่อ ไขสิ่งที่ผิดให้มันถูกซะ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ควรจะทำ
และนี่ก็คือเรื่องราวปาฏิหาริย์ของผม จากที่ผมเคยคิดว่า จะย้อนเวลามาเพื่อทำให้ตัวเองสมหวังในความรัก วันนี้ผมทำสำเร็จแล้ว เอาเลยเว้ยมือนี้กู จากคนที่ไม่สดใสกลายเป็นคนที่ยิ้มง่ายพลังในทุก แต่ยังไงก็ตามปาฏิหาริย์ในชีวิต มันไม่ใช่เรื่องการเดินทางย้อนเวลา แต่มันคือความกล้าหาญที่จะเลือกสิ่งที่ถูกต้อง และก็ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ดีที่สุด ชีวิตในช่วงมหาลัยเป็นเวลาที่สั้น แต่ผมก็มีความสุขที่สุด ผมใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ได้เปิดตาเปิดใจ สนุกไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง และเติบโตไปพร้อมๆกับเพื่อนๆ และถึงมันจะมีอะไรงี่เง่าบ้าง แต่อย่างน้อย เมื่อผมมองย้อนกลับไป ผมก็ไม่มีอะไรต้องเสียดายเลย จบแล้วค่ะ ฉันอยากจะบอกให้คุณรู้ฉันมีคุณสำคัญอยากจะบอกให้ฟังถ้าไม่มีคุณจะเหงาสักแค่ไหนทำงานทุกวันถ้าไม่มีคุณคงหมดกำลังใจเหนื่อยแค่ไหนก็ผ่านไปได้เป็นเพราะรอยยิ้มของคุณและทุกๆข้อความที่คุณพิมพ์มาบอกฉันอ่านตลอดและทุกๆช่วงเวลาที่มีให้กันฉันนึกถึงมันตลอดทุกความใส่ใจเป็นห่วงเป็นใยยังคงอยู่ในนั้นมันเลยเป็นความทรงจำดีๆที่อยู่กับฉันตลอด นี่คือถูกหวยรางวัลที่ 1แล้วเนี่ยได้คนนี้เป็นแฟนเนี่ย เสื้อสวยดีนะ พอใจยัง พอใจแล้ว รูปพ่ออะเอาไปแขวนไว้ดิ ได้เหรอ ได้ดิ นี่ก็ห้องคุณเหมือนกันนะ คุณอยากจะทำอะไร ก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ แน่ใจนะว่าแม่คุณจะไม่ว่า จะว่าอะไร แม่เขาย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว เขายกห้องนี้ให้เรา เป็นของขวัญวันเรียนจบ โอ้โหน่าอิจฉาจริงๆเลย พวกลูกคนรวยเนี่ย ไม่ดีหรือไงล่ะ แล้วดีกว่าถูกหวยอีกว่า คุณ แล้ว จะไม่ต้องเปลืองเงินค่าเช่า เราก็จะได้อยู่ด้วยกันด้วย เอาจริงๆนะ ผมยังไม่เข้าใจคุณเลยอะทำไมคุณถึงชอบคนอย่างผมอะ ก็บอกไงว่าน่ารัก เอาดีๆ ขอเหตุผลจริงๆจังๆสักรอบได้ไหม ผมอยากรู้อะ แล้วที่ต่อไปไม่จริงตรงไหนอะ เอาดีๆดิคุณน่ารักมีตั้งเยอะตั้งแยะ อ่อนมาก อย่างนี้ไม่ชอบทุกคนเลยไง คนน่ารักอะผมรู้ว่ามีเยอะ แต่น่ารักแบบเนี้ยมีอยู่คนเดียว ก็ไม่ได้คำตอบที่ดีอีก โอ้ยพอแล้วจักรจี สั่งอาหารไว้อะลงไปเอาก่อนนะ รีบมานะ คิดถึง
สูตรมือถือยังไม่เปลี่ยนเครื่องไงนะ ปีแสง ขอบคุณนะ ที่ชวนมาอยู่ด้วย ถามตัวฉันเมื่อก่อนชอบคนแบบไหน ฉันก็คงจะตอบแบบที่ต่างไป เพราะฉันยังไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยเจอคนแบบเธอ วันนี้ฉันมีคำตอบที่เคยสงสัย สเปคที่เคยต้องการไม่มีความหมายทุกข้อที่เคยตั้งใจมันเปลี่ยนเมื่อพบเธอ เพียงฉันมีแค่เธอก็พอ Just you เธอนั้นเองที่ใจเฝ้ารอ Just you คงเป็นเธอและสิ่งที่ฉันอยากขอ It might be you อยากให้เธอได้รู้ คือคนที่เคยฝันถึงมาตลอดที่ฉันต้องการจะกอด จากนี้และตลอดไป It might be you สิ่งที่เพิ่งได้รู้ เป็นเธอจริงๆที่ฉันต้องยอม คนเดียวที่ฉันใจอ่อน Might be you oh, oh. แล้วบทกวีทำงานอะไรอ่ะอยากรู้ เพียงฉันมีแค่เธอก็พอ ไม่มีพาร์ททำงานของบทกวีเลย เธอนั้นเองที่ใจเฝ้ารอ Just you คงเป็นเธอและสิ่งที่ฉันอยากขอ It might be you อยากให้เธอได้รู้ อันนี้แช่ตรงไหนอ่ะ คือคนที่เคยฝันถึงมาที่ฉันต้องการจะกอดจากนี้และตลอดไป It might be you สิ่งที่เพิ่งได้รู้ เป็นเธอจริงๆที่ฉันต้องยอม คนเดียวที่ฉันใจอ่อน Might be you oh, oh. ก็คืออนาคตที่เป็นนักร้องก็ไม่ได้เป็นถูกไหม It might be you สิ่งที่เพิ่งได้รู้ เป็นเธอจริงๆที่ฉันต้องยอม คนเดียวที่ฉันใจอ่อน Might be you oh, oh. เอาถ้าพวกกูเป็นกอขอคอเลยเนี่ย เลย เจมส์ แฮส่งการ์ดมาเหรอ น่ารักเนาะ ดีใจกับแพงจริงอ่ะ เป็นไข้เหรอ
ไม่สบายเหรอ รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้เลยอะเฮ้ย ตัวร้อนนั่นเนี่ย ไปหาหมอไหม โอ้ยไม่เป็นไรหรอกคุณ แค่เป็นไข้เองไปกินยานอนพักนิดเดียวก็หายแล้ว ชัวร์นะ กินเสร็จแล้วก็รีบไปนอนเลยไป คุณเองก็อย่าดึกมากนะคุณแม่ถอดเสื้อออก จะได้เช็ดตัว ไม่ชอบตัวเองนอนป่วยแล้ว ไม่มีใครเขาชอบกันทั้งนั้นแหละ คุณไม่ต้องผมเช็ดเอง อยู่เฉยๆแค่นั้นคุณเข้ามาใกล้ผมเดี๋ยวก็ติดหรอก ถ้าจะติดเนี่ยมันติดไปตั้งนานแล้ว อยู่ด้วยกันตลอดขนาดเนี้ยนะ คุณว่าผมจะตายไหมเนี่ย พูดอะไรเนี่ยอย่าพูดเล่นได้ไหมแค่ไข้หวัดใหญ่เองเป็นแล้วตายกันต้องเยอะแยะ คุณถ้าผมตายอ่ะ คุณไม่ต้องร้องไห้นะถ้าจะมีแฟนใหม่อ่ะ ก็หาให้มันดีกว่าผมไม่ตลก หาดีกว่ายากแล้วมาตรฐานสูงใช่ โอ้ยคุณผมล้อเล่น ผมไม่ตายไปไหนหรอก อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆเลย ผมงอกเหรอ อันนี้เป็นไข้แทนเหรอ คุณ ผมออกกันนะรายงานไปหลายวันไม่รู้ไปเจอกับอะไรบ้างเนี่ย คุณยังไม่รู้อีกเหรอ ไหนว่าวันนี้มีนัดรับบรีฟงานเพลงโฆษณาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เป็นนักแต่งเพลง ไปช้า เดี๋ยวก็สายหรอก วันนี้ว่าจะโทรไปขอเลื่อนน่ะ คุณเป็นไรไหมเนี่ย รับไข้ ป แท วด น หั คุณ ว ไป นิด แล้ หน่ ว อยอ่ะ รู้สึกเหมือนเป็นไข้ไงก็ไม่รู้ ติดจากผมแน่เลยอะคุณ ไปหาหมอไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวได้นอนพักเดี๋ยวก็ดีขึ้น แต่เดี๋ยวถ้าไม่หายเดี๋ยวค่อยว่ากัน คุณไปทำงานไป แน่ใจนะคุณ แน่ใจ คุณหายได้ผมก็หายได้เหมือนกันนั่นแหละห่วงงานตัวเองเถอะไป จะนอน งั้นผมไปก่อนนะ มีอะไรก็โทรมาแล้วกัน เป็นไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมครับ อย่างที่ผมคิดไว้จริงๆด้วยอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะติดจากผมครับหมอ แต่ทำไมอาการเขาดูแย่กว่าผมเยอะเลยอะครับ ผลเอ็กซเรย์เบื้องต้นพบว่ามีเชื้อไวรัสลงปอดนะครับ ก็เลยทำให้คนไข้มีอาการปอดติดเชื้อ เบื้องต้นหมอจะใช้ยารักษาดูก่อน พร้อมต้องคอยเฝ้าระวังอาการแทรกซ้อนครับ ไม่ทราบว่าคุณเป็นคนในครอบครัวคนไข้หรือเปล่าครับ โชว์ ผม เรื่อ เป็ ง นแฟนเขาอะครับ มีคนในครอบครัวพอจะติดต่อได้บ้างไหมครับ เขาอยู่กับผมอะ ญาติล่ะครับ มีไหม ไม่ เขามีแค่ผม เนี่ยมันเป็นปัญหาแต่จริงๆในทางการผ่าตัดจริงๆเขาทำได้แล้วนะ แต่เขาคงจะชูเรื่องกฎหมายแหละ แต่จริงๆทางกฎหมายก็ทำได้แล้ว ถ้าสมมติคนที่แบบตัวคนเดียวไม่มีญาติอ่ะให้มีคนรับผิดชอบก็ทำได้โอ้ยดูหนักเลยอ่ะคนไข้อาการแย่ลงมากเลยนะครับจำเป็นต้องย้ายมาที่ห้อง ICU แล้วก็ต้องเจาะคอเพื่อช่วยหายใจ แต่เพื่อนผมจะหายเป็นปกติใช่ไหมครับ ก็ยังคงต้องสังเกตอาการ แล้วก็ต้องเฝ้าระวังไปอีกสักระยะหนึ่งครับ นี่มาอะไรอะครับหมอ มันก็แค่ไข้หวัดเองมั้งครับ อายุก็ยังไม่เยอะ ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ ทั้งๆที่เขาก็น่าจะติดจากผมด้วยซ้ำอะทำไมผมไม่เป็นไรเลยอะ เฮ้ยใจเย็นดิ แต่อาการมันก็ไม่น่าจะหนักขนาดเนี้ยทำไมอะครับหมอทำไมอาการแฟนผมมันหนักกว่าคนอื่น พี่แส อะ น
มึงจะมาโทษตัวเองส่งเดชแบบนี้ก็ไม่ได้ปะวะ เชื้อโรคมันก็ลอยอยู่ในอากาศ แล้วตอนนี้ก็หน้าฝน โรคระบาดมันก็ระบาดตามฤดูอยู่แล้วอะ โควิดอ่ะ โควิดมันอาจจะติดจากคนอื่นก็ได้ ไม่ใช่มึงหรอก ไม่ติดจากกูอ่ะ มันจะติดจากใคร ตั้งแต่กวินไม่อยู่ที่นี่ มึงได้นอนบ้างมั้ยเนี่ย กูว่ามึงกลับไปนอนเต็มๆสักคืนเนี่ยไม่งั้นมึงอาจจะแย่กว่ากวิก็ได้ ที่นี่เดี๋ยวกูดูแลเอง พี่แสง เรารู้นะว่าเธอเป็นห่วงกวิ แต่ตอนนี้หมอก็ดูแลกวิอยู่นะ ความจริงแล้วอ่ะ กูมาจากอนาคตนะ ลูกแก้วดนตรีที่อยู่ในห้องกูอะนั่นแหละ ที่พากูย้อนเวลากลับมา กลับไปวันที่หมุนครั้งสุดท้าย หมุนล่าสุด หมุนรอบก่อนที่หมุนแล้วไม่ได้ไปไหนหนังสือขอบฟ้าคลิปทอง ไม่เอาอ่ะ ไม่เล่น อยากเล่นก็เล่นไปคนเดียวเลย เดี๋ยวรออยู่ข้างล่างนี่แหละ ดูนู่นนี่บ้าโอ้ยทำหน้าให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ใครชวนใครมากันแน่เนี่ย เฮ้ย อย่าทายไม่เอา ถ่ายแฟนไง จะได้ลงให้คนอื่นอิจฉา เฮ้ยอย่าเพิ่งลงนะ เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวเฮ้ยมาเฮ้ยลงแล้วเหรอ เอาถ้าถ่ายจะไม่ลง จะถ่ายทำไม โอ้ยหน้าโคตรแย่อะ ไม่แย่ ลบนะ เฮ้ยไม่เอา ลบแล้ว รู้สึกเหมือนวันนี้เคยเกิดขึ้นแล้วปะ ผมหมุนลูกแก้วคุณ แล้วมันก็พาผมย้อนกลับมา คิดไว้ได้ยังอะว่าอยากแก้ไขยังไง ผมแค่รู้ว่า ผมไม่อยากให้คุณป่วย ผมไม่อยากให้คุณตาย แผนที่อยู่ในหัวคุณคืออะไรกันแน่ บทสรุปของเรื่องราวของผมกับปีแสงจะเป็นยังไง มาติดตามกันนะครับ ฉันไม่เชื่อตัวอย่างอีกแล้ว
ฉันจะไม่เชื่ออะไรตัวอย่างอีกแล้ว ตัวอย่างหลอกเสมอหลอกตลอดจ้ะโอ้โหพอกันทีนะคะหลอกมากตัวอย่างนะฮะตอนนั้นตัวอย่าง11นี่คิดว่าจะหวานไม่ก็มาดราม่าอีกแล้วนะเป็นโรคด้วยนะครับโอเคมา EP นี้นะจริงๆแล้วก็คือความรู้สึกคือเราก็คาดหวังให้ซีรีส์มันจะมีความแบบละมุนมีความโรแมนติกมีความหวานบ้างแต่พูดเลยว่าสิ่งที่เขาให้น้ำหนักมามันไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆมันไปทางดราม่ามากกว่านะแล้วก็เป็นดราม่าชีวิตให้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่เห็นเลยแบบนี้มากกว่าที่จะเป็นไปทางวายที่เป็นแบบว่าสายโรแมนติกสายหวานสายขำสายน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่สายนั้นอ่ะมันเป็นวายสายดราม่าสายชีวิตสายแบบแบบเหมือนกับเล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตหรือเล่าเรื่องราวการมีชีวิตนะครับผมของความรักหรือของคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยมากกว่าจะเป็นแบบสายแบบป๊อปปี้เลิฟน่ารักใสๆไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ได้ให้อะไรแบบนั้นกับเราเท่าไหร่นะครับผมกับบทกวีของปีแสงทีนี้ต้องพูดเลยว่าจริงๆแล้วคนที่มีน้ำหนักในบทเยอะอีกคนหนึ่งก็คือแพรใหม่นะครับผมมีบทเยอะมากแพรใหม่บทเยอะมากนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าการที่ชูบทของแพรใหม่ขึ้นมาใหญ่ขนาดเนี้ยในบางทีมันไม่รู้สึกถึงความจำเป็นใน EP นี้เท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าเรื่องของแพรใหม่เคลียร์ไปแล้วก็จบไปแล้วคือการที่เอาแพรใหม่มาเคลียร์กับแม่ต่อเพื่อจะมาเป็นการอ่านบทกลอนเราไม่ค่อยซื้อเราไม่ค่อยชอบเอาจริงๆอันนี้ขอพูดตรงๆว่าไม่ชอบรู้สึกว่าแล้วบทกลอนถามว่าโอเคเป็นบทกลอนของนิยายที่ดีเล่มหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าเป็นบทกลอนที่ต้องตีความเป็นบทกลอนที่ค่อนข้างยากแล้วก็ถามว่ามันเหมาะกับบริบทในตอนนั้นไหมอาจจะใช่แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเรารอคอยจาก EP ก่อนเนาะเรารอคอยฉากที่เป็นเหมือนกับโรแมนติกซีนหรือเป็นฉากเลิฟซีนของ2คนระหว่างตัวบทกวีปีแสงที่มันเป็นแบบเป็นฉากที่มันแบบเป็นฉากใหญ่ของเขาเลย2คนแต่สุดท้ายเหมือนกับเราผิดหวังเพราะเรารู้สึกว่าเราได้ไปเห็นฉากกลายเป็นว่าแพรไหมอ่านกลอนแล้วก็เป็นการตัดสลับระหว่างชีวิตของแต่ละคนรวมถึงตัวของบทกวีกับปีแสงในบทของโรแมนติกซีนที่มันแบบมีการเลิฟซีนที่มันตัดไปตัดมาสลับไปสลับมาอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันทำให้พลังของความเข้าคู่กันของเลิฟซีนมันดรอปไปเยอะเลยแล้วรู้สึกว่าตัวบทกลอนก็ไม่ได้เสริมในฉากนั้นเท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ดึงเรื่องหรือมันชูอารมณ์โรแมนติกพาร์ทของ2คนนั้นขึ้นมาเลยฮะมันเลยเหมือนความเป็นแบบมันเลยเหมือนแบบทำให้ตัวฉากทั้งโรแมนติกพาร์ทแล้วก็ฉากคนอื่นพอมันผสมรวมกันมันเหมือนกับเราหลุดโฟกัสไปเลยเรารู้สึกว่ากลายเป็นฉากโรแมนติกที่เราคาดหวังรอคอยแล้วมันไม่มีอะไรเลยแล้ว EP นี้ก็เลยเป็นเหมือนกับความโรแมนติกกับความหวานก็เป็นความหวานที่เกิดจากการใช้ชีวิต2คนอยู่ด้วยกันน่ารักตลอดหลาย10ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเป็นในแบบนั้นแทนซึ่งมันก็เห็นเหมือนกับว่ามันเป็นการใช้ชีวิตของ2ตัวละครนะเป็นคุณค่าของชีวิตนะเป็นการที่เหมือนกับว่าเรารักคนนึงแล้วเราก็มีชีวิตอยู่เพื่อใครคนหนึ่งมันเป็นฟีลแบบนั้นไปแต่เหมือนกับฉากที่เป็นฉากสำคัญหรือฉากเลิฟซีนสำคัญที่มันเป็นการเปิดใจครั้งแรกแล้วก็ชูไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าบางทีการที่เรามีเซ็กส์กับคนถ้าเราไม่เคยมีเซ็กส์เลยแต่การที่เรามีเซ็กส์กับคนที่เรารักมันก็ดีกว่าไม่ใช่หรอมันควรจะเหมือนแบบสำคัญแต่มันกลายเป็นว่าเราในฐานะคนดูคนหนึ่งรู้สึกว่าในฉากของ2คนที่เป็นฉากใหญ่มันถูกลดทอนความสำคัญตรงนั้นไปคือเราไม่ได้ตั้งใจจะดูฉากที่แบบโหเลิฟซีนรุนแรงฉากรักร้อนแรงไม่ใช่โหแต่เราแค่ต้องการเลิฟซีนที่มันแบบเป็นของคน2คนที่มันให้เห็นถึงว่าการที่เป็นเลิฟซีนครั้งแรกของเขาหรือการมีอะไรครั้งแรกของเขามันสำคัญมันทรงพลังและเป็นเรื่องของเขา2คนแต่คือมันกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องชีวิตของคนอื่นมันสามารถเล่าผ่านเพลงเล่าผ่านจังหวะแบบอื่นได้โดยที่ไม่ต้องเล่าผ่านเลิฟซีนที่ตัดสลับไปสลับมาแล้วมันดูแบบมันเหมือนกับโอเคในบทกลอนมันเป็นการเล่าความรักหลายๆอารมณ์ความรักหลายรูปแบบซึ่งมันทำให้กลายเป็นว่าเรื่องราวของบทกวีของปีแสงซึ่งเป็นชื่อเรื่องแล้วมันเป็นเรื่องเด่นนะฮะมันถูกลดทอนลงไปเป็นแค่เรื่องราวความรัก1เรื่องของคนหลายๆคนในเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันดรอปไปนิดนึงมันด้อยค่าความรักของ2คนนี้ในฐานะเป็นตัวละครหลักไปนิดนึงแล้วคนอ่านกลอนนั้นเป็นแพรใหม่ด้วยมันเลยเหมือนกับแบบบทมันถูกเกลี่ยซะพอดีมันถูกเกลี่ยให้คนอื่นเยอะจนเกินไปในความสำคัญคือเราไม่ได้อยากรู้ชีวิตของขวัญไม่ได้อยากรู้ชีวิตของน็อตแล้ว
ไม่ได้อยากเห็นภาพของเขาแล้วคือเรื่องมันควรจะเป็นเรื่องที่2ตัวละครอย่างบทกวีปีแสงเป็นพระตกนี้จะเป็นตัวละครหลักมันควรจะเป็นเรื่องของเขาแล้วในอีก2ตอนสุดท้ายแต่มันก็ยังมีความเอาคนอื่นมาปนหรือเอาเรื่องราวสตอรี่ความรักแบบอื่นมาปนซึ่งมันถ้ามันเอาไปปิดตอนท้ายของซีรีส์ให้เห็นคุณค่าของความรักเป็นปิดตอนจบเลยมันอาจจะดีกว่าไหมสำหรับเรานะรู้สึกว่าพอมันมาอยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบมันเป็นมวลอารมณ์ที่มันไม่ใช่มวลอารมณ์ที่เราหวังไม่ใช่มวลอารมณ์แล้วเราคิดว่าฉากเลิฟซีนใหญ่ๆแบบนี้ก็จะไม่มีอีกแล้วใน EP หน้าเพราะ EP หน้ามันคือการที่ย้อนกลับไปเพื่อเห็นคุณค่าของชีวิตแล้วฉันจะทำยังไงดีฉันจะแก้ปัญหายังไงดีที่จะไม่ให้เกิดวันที่แบบอนาคตที่บทกวีจะจากฉันไปหรือบทกวีจะเป็นไข้หวัดใหญ่ที่จะเป็นโรคและตายจากฉันไปมันคือแบบมันควรจะเป็นเรื่องของการเห็นคุณค่าชีวิตอยากจะแก้ไขอะไรบางอย่างและตอนนี้หน้าที่ของการแก้ไขนั้นมันเป็นหน้าที่ของคน2คนที่ต้องร่วมแก้กันแล้วว่ามันก็จะเป็นแบบเป็นปรัชญาหรือเป็นบทให้แง่คิดของการใช้ชีวิตในอีก EP หนึ่งตอนสุดท้ายตอนจบซึ่งเราจะไม่เห็นฉากเลิฟซีนสำคัญแบบนี้อีกแล้วเรารู้สึกผิดหวังตรงนี้นิดนึงนะฮะสำหรับเรื่องราวใน EP นี้ทีนี้พอ EP นี้เนี่ยก็พูดถึงการใช้ชีวิตเรารู้สึกว่าเขาก็จะเป็นการเล่าจังหวะเร็วนะครับผมว่าผ่านไปกี่ปีชีวิตการทำงานเป็นยังไงใช้ชีวิตร่วมกันเป็นยังไงก็เห็นฉากน่ารักของทั้ง2คนนะแล้วเห็นการเติบโตของคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าคุณพ่อคุณแม่คิดได้เติบโตขึ้นไปพร้อมๆกับลูกๆที่คิดได้รวมถึงการเอาฉากสำคัญอย่างฉากที่เป็นเหมือนเรื่องของการที่ตัวของบทกวีป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ชูประเด็นของการว่าเนี่ยพอไม่มีสมรสเท่าเทียมไม่มีอะไรไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ยการจะรักษาผู้ป่วยหรือทำอะไรก็ทำได้ยากนะฮะแต่จริงๆอันนี้เราไม่ชัวร์นะฮะลองให้คนอื่นช่วยเช็คละกันเราไม่แน่ใจว่าสำหรับคนที่ไม่มีญาติเลยครับผมกรณีที่เขาป่วยเป็นโรคหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเข้าโรงพยาบาลมันจะมีทางอื่นที่จะรักษาไหมในกรณีที่ถูกต้องไปหาญาติคนนั้นมาให้ได้หรอในเมื่อเรารู้ว่าเขาอยู่คนเดียวหรือเรารู้แล้วว่าพ่อเขาจากไปแล้วเงี้ยมันจะมีวิธีแก้แบบอื่นไหมในเมื่อถ้าสมมติเป็นคนรักเราแล้วเราอยากจะรับผิดชอบเขาตรงนี้ถ้าใครรู้มีความรู้ช่วยบอกทีแล้วกันนะครับผมแต่อันนี้ไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดตรงนี้เลยแต่ก็เข้าใจในพอยต์ของเรื่องที่พยายามจะชูว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นความลำบากของคนที่ชายหญิงหรือ LGBT ที่เขาเป็นแฟนกันมันลำบากตรงเนี้ยเลยต้องการกฎหมายที่รองรับเพื่อให้สิทธิ์ในการทำแบบนั้นแต่เราพูดในทางกลับกันว่ากฎหมายที่รองรับเพื่อให้สิทธิ์แต่ถ้าสมมติว่า2คนนี้ไม่ได้จดทะเบียนกันเหมือนกับผู้ชายผู้หญิงที่ไม่จดทะเบียนกันผู้ชายยังมีสิทธิ์ว่าอ้างเลยว่าเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้ได้หรือผู้หญิงมีสิทธิ์อ้างเลยว่าเป็นภรรยาของคนนี้ได้แล้วทำไมในมุมของผู้ชายที่ไม่จดทะเบียนกันไม่มีสิทธิ์อ้างหรอว่าฉันเป็นคนที่ดูแลเขาหรือคนที่อยู่กับเขาเราแค่ติดประเด็นตรงนี้นึงใครมีความรู้กฎหมายช่วยมาอธิบายแล้วกันนะครับเพราะรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวที่มันเราเลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นความของตรงนี้หรือจริงๆแล้วมันสามารถทำได้เราไม่แน่ใจก็ช่วยอธิบายตรงนี้นิดนึงละกันโอเคทีนี้เรารู้สึกว่าด้วยความที่ตอนเนี้ยเรื่องราวของบทกวีมันเหมือนกับที่เขาได้คุยเนาะกับคนที่ซ่อมตัวของลูกแก้วก็คือเทพแล้วเรียกว่าเทวดาแล้วครับได้คุยกันแล้วเนี่ยเขารู้ว่าเรื่องบางเรื่องมันแก้ไม่ได้เหมือนที่เราบอกไปแล้วใน EP ก่อนว่าเรื่องคุณพ่อเสียในแก้ไม่ได้เรื่องบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันใหญ่เกินตัวเองมันแก้ไม่ได้มันกลับมาได้แค่แก้มุมใดมุมหนึ่งหรือการปรับความคิดอะไรเฉยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาแก้ได้คือแก้โดยการกลับไปรักคนคนหนึ่งแล้วเขาต้องการรักแท้ไงลูกแก้วนี้มันนำพาซึ่งจิตใต้สำนึกใช่ไหมการที่แบบว่าดีไซเนอร์ข้างในว่าต้องการอะไรเขาต้องการมีความรักที่ดีๆแต่เขาตอนแรกเขาคิดว่าจะรักกับแพรไหมแต่ตอนนี้จริงความรักที่ดีของเขาก็คือตัวของปีแสงนั่นเองนะเขาก็ได้คบกันแล้วรักกันแล้วเราเลยไม่แน่ใจว่าพอช่วงเวลามันผ่านไปเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นอนาคตเดิมที่เขาอาจจะเป็นอนาคตที่ติดเหล้าหรืออนาคตเขาต้องตายหรือเปล่าเขาถึงต้องแบบพอกลับมารักกับปีแสงแล้วเขาต้องกลับไปเจออนาคตที่ยังไงก็ต้องตายอยู่ดีหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นอนาคตที่หลีกหนีไม่พ้นเพราะว่าคุณจะเปลี่ยนอะไรไปก็ตามคุณได้สมหวังในความรักแล้วแต่คุณหลีกหนีสิ่งตรงนี้ไม่พ้นคือความตายเลยไม่แน่ใจว่าผลการที่ปีแสงย้อนกลับไปปีแสงจะช่วยแบบไหนจะช่วยยังไงนะครับผมหรือจริงๆไม่ต้องช่วยอะไรเลยแค่แก้ไขเวลาต่างๆที่ยังเหลืออยู่ต่อการให้ดีที่สุดแต่ถ้าจบแบบนั้นจะ sad ending มากเลยนะจะเป็นการจากกันแบบจบแล้วแบบไม่มี happy ending อะไรนะสำหรับเรารู้สึกว่าก็ไม่ควรไหมในมุมของซีรีส์ Y ที่2ตัวละครนี้คนก็ลุ้นแหละว่าให้มันจบแบบแฮปปี้เนาะก็ไม่แน่ว่าสุดท้ายเขาจะจบแบบไหนนะฮะก็ต้องรอไปดูในตอนจบทีนี้เรารู้สึกว่า
ในมุมของตัวละคร2คนนั่นคือบทกวีกับปีแสงเรารู้สึกว่าค่อนข้างเป็นมุมความรักที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเป็นการอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องของเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีในแง่ของการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะแต่ก็อาจจะมีบางจังหวะที่รู้สึกว่าเขาเล่าเรื่องได้แบบมันดูเหมือนแบบมันไม่ได้เป็นการเล่าเรื่องเอาอย่างนี้ดีกว่าเราว่าภาพดีทีวีสุกไม่เล่าเรื่องในขนบของซีรีส์วายทั่วไปที่เรารู้จักกันมาจะมีความเป็นเหมือนดราม่านิดๆมีความเป็นโรแมนติกหน่อยๆมีความเป็นการใช้ชีวิตซึ่งเรามองว่าซีรีส์เนี่ยเหมือนเป็นซีรีส์ชีวิตมากกว่าเราเหมือนเราดูแบบพวกซีรีส์แบบซีรีส์ดราม่าที่เป็นซีรีส์ของการให้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่เป็นซีรีส์คู่ของพวกเขาอะขนาดนั้นน่ะเหมือนคู่ของพวกเขาก็ใช่แต่บทมันถูกเกลี่ยไปในเรื่องอื่นเยอะพอสมควรน่ะนอกจากเป็นเรื่องของความแบบโรแมนติกพาร์ทอย่างเงี้ยมันถูกลดทอนลงไปเยอะพอสมควรเรารู้สึกว่ามันเป็นการเล่าจังหวะที่ไม่ใช่เป็นขนบของซีรีส์วายทั่วไปที่เราจะเห็นกันในทั่วไปอะไรเงี้ยมันเป็นการเล่าที่เป็นเหมือนซีรีส์ที่เป็นดราม่ามากกว่าดราม่าโรแมนติกให้ความหวังฟีลลิ่งแบบนั้นมากกว่าซึ่งตรงนี้ทำให้มันอาจจะกลายเป็นว่าจริงๆมันดีในแง่ของการทำบทนะครับผมแต่พอมันในแง่ของการที่เราจะชูเป็นความคู่กันของ2ตัวละครหรือความเป็นซีรีส์วายมันเหมือนเราดูซีรีส์ใช้ชีวิตอะพูดง่ายเดียวเหมือนเรากำลังดูพวกแบบ Made to Heaven อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเป็นซีรีส์ชีวิตหน่อยๆแม้จะแฝงความเป็นโรแมนติกเข้าไปแต่มันเหมือนกับธีมหลักมันคือการใช้ชีวิตการเห็นคุณค่าของชีวิตมากกว่าจะเป็นโรแมนติกหรือธีมหลักของที่เป็นวายหรือเป็นการเป็นคู่กันมันเหมือนการเป็นส่วนเสริมไปแล้วว่าตรงนี้มันคือส่วนที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ขยายความเป็นคู่ของ2คนนี้มากเท่าที่ควรเท่านั้นเองโอเคครับก็ต้องรอไปรุ้นกันแล้วกันไม่เดาแล้วเพราะว่าเขาค่อนข้างตัดแบบตัวอย่างแบบหลอกเราพอสมควรตั้งแต่ EP ก่อนแล้ว EP ก่อนๆก็เป็นแบบนี้ EP นี้ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะมันถ้าตัวอย่างหลอกแบบนี้เราก็คงจะแบบว่าคิดว่ายังไงก็แฮปปี้แต่คิดว่าเขาจะหลอกเราไปทางไหนเนี่ยไม่รู้ต้องรอดูนะครับผมเพราะเหมือนกับว่าพยายามจะฉุดเราให้เห็นว่าเฮ้ยการกลับไปครั้งนี้คือการแยกจากกันหรือเปล่าการกลับไปครั้งนี้คือการที่ต้องไม่คบกันอีกหรือเปล่าถ้าเขาคบกันอาจจะมีการตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจรอดู EP หน้าแล้วกันว่าเขาจะเล่าแบบไหนนะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook นะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย